ก็เครื่องมันแฮงไม่อย่างนั้นก็เน็ตกาดเฟซมันล่มก็ลายรั่วอย่าคิดมากอยากสื่อสารไม่ต้องพึ่งนกพิราบแค่คิดถึงทำแค่นั้นฉันก็ซาจะไปอยู่ตรงหน้าจะไปหาแน่แน่เธอจะอยู่ที่ไหนจะเปิดไซเรนไปหาเธอแน่แค่คิดถึงฉันเอาไว้ไม่ได้อยากถามแต่แค่อยากรู้ว่าเธอยังรักฉันไหมอยู่ใกล้แค่นี้แต่เหมือนเธอนั้นห่างไกลแสนไกลใจเธอวันนี้ไปเป็นของใครหาไม่เจออยากอธิษฐานให้ปาฏิหาริย์วันนั้นกลับมาได้ไหมมีเธอมีฉันไม่ว่าเรานั้นจะอยู่ที่ใดช่วยดูแลกัน